โอเคครับวันนี้สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม Evil Nun นะครับวันนี้จะมาเล่นโหมด Ghost เหมือนเดิมเป็นเวอร์ชั่นที่ 1.16 1.1.6 นะครับไม่ใช่6โหมด Ghost นะแต่ว่าเวอร์ชันเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีโฆษณาเยอะหน่อยก็เดี๋ยวผมจะพยายามสต็อปให้นะก็จะมาเล่นกันเลยเจอตุ๊กตานะครับและผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับเวอร์ชันเนี้ยท่านผู้ชมมันจะตกใจนิดนึงเพราะว่าเวอร์ชันเนี้ยแม่ชีจะได้ยินทุกเสียงขนาดเสียงเปิดประตูเปิดตู้ยังได้ยินนะครับลองดูเนี่ยเปิดเนี่ยเห็นไหมมันได้ยินทุกเสียงนี่เห็นไหมมันได้ยินทุกเสียงเดี๋ยวผมจะทำสตั๊กให้มันเข้าไปอยู่ในล็อกเกอร์วันนี้ผมจะถ่ายคลิปเกมแบบไม่พูดอะไรนะจะพยายามไม่พูดจะทำคลิปเกมแบบบรรยากาศแบบเป็นกันเองไม่มีเสียงพูด
เคครับก็เป็นไงบ้างล่ะครับเพื่อนๆสำหรับ Evil Nun ก็วันนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะเพราะว่าผมขี้เกียจพูดแล้วก็เจ็บคอมากเลยเนี่ยเหมือนจะเป็นหวัดก็สนุกกันไหมล่ะครับก็วันนี้ทำคลิปเหมือนฝรั่งนะฝรั่งเวลาเขาแคสเกมเนี่ยเขาจะแบบไม่พูดนะก็วันนี้ก็แค่นี้นะครับบ๊ายบาย